ใครจะไปคาดคิดว่าสีสันฉูดฉาดของลูกกวาดในขวดโหลที่ทำให้อาหารดูน่ากินเหล่านั้นจะกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ไขความลับทางการแพทย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษเพราะนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบวิธีเปลี่ยนผิวหนังของสิ่งมีชีวิตให้กลายเป็นกระจกใสที่มองทะลุได้ด้วยตาเปล่าโดยไม่ต้องใช้มีดหมอไม่ต้องฉายรังสีแต่ใช้เพียงสารชนิดเดียวกับที่อยู่ในขนมที่เรากินและนี่อาจจะหมายถึงก้าวสำคัญที่จะเปลี่ยนโลกของการวินิจฉัยโรคไปตลอดกาลครับโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institutes of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับปกติแล้วเวลาเรานึกถึงสีผสมอาหารโดยเฉพาะสีเหลืองอมส้มที่คุ้นตาในขนมขบเคี้ยวหรือน้ำอัดลมสีสดใสเรามักจะนึกถึงความทึบแสงสีที่ฉาบไล้ลงไปบนวัตถุเพื่อปกปิดเนื้อในแต่ใครครับจะเชื่อว่าทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดและมหาวิทยาลัยเท็กซัสดัลลัสนำโดยดร.จื่อหาวโอได้ค้นพบคุณสมบัติที่น่าตกตะลึงของสีผสมอาหารชนิดหนึ่งสารตัวนั้นคือทาทราซีนหรือที่รู้จักกันในชื่อ FD&C Yellow No. 5 ซึ่งเป็นสีผสมอาหารที่ผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยาให้ใช้ในอาหารที่เรากินกันอยู่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งทอดหรือลูกอมแต่เมื่อนำทาทราซีนมาละลายน้ำและทาลงบนผิวหนังของหนูทดลองสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นภายในเวลาไม่กี่นาทีผิวหนังบริเวณหน้าท้องของหนูที่เคยทึบแสงกลับค่อยๆเลือนหายไปจนกลายเป็นสีแดงใสราวกับกระจกจนทีมวิจัยสามารถมองเห็นตับลำไส้ที่กำลังบีบตัวหรือแม้กระทั่งเส้นเลือดฝอยในสมองของหนูได้ด้วยตาเปล่าโดยไม่ต้องผ่าตัดแม้แต่น้อยไม่ใช่แค่นั้นแต่ความน่าสนใจที่ทำให้การค้นพบนี้น่าทึ่งยิ่งกว่าเดิมคือความสามารถในการย้อนกลับหรือ reversibility ในอดีตการจะทำให้เนื้อเยื่อใสได้เราอาจต้องใช้วิธีทางเคมีที่รุนแรงหรือต้องทำกับเนื้อเยื่อที่ตายแล้วเท่านั้นแต่สำหรับวิธีนี้เพียงแค่เราใช้น้ำเปล่าล้างสีทาทราซีนออกจากผิวหนังผิวของหนูทดลองก็จะกลับมาทึบแสงเป็นปกติทันทีหนูทดลองไม่ได้รับอันตรายไม่มีความเจ็บปวดและส่วนเกินของสีที่ซึมเข้าร่างกายก็จะถูกขับออกมาทางปัสสาวะภายใน48ชั่วโมงนี่จึงเป็นการเปิดเผยสิ่งใหม่ที่ทลายข้อจำกัดเดิมๆของวงการชีวภาพเพื่อให้เข้าใจความลึกซึ้งของเรื่องนี้เราต้องย้อนกลับมาถามคำถามพื้นฐานก่อนครับว่าทำไมร่างกายมนุษย์ถึงทึบแสงดร.จื่อหาวโออธิบายเปรียบเทียบไว้อย่างน่าสนใจว่าร่างกายของเราก็เหมือนกับหมอกหรือน้ำอัดลมที่มีฟองครับโดยปกติแล้วเนื้อเยื่อของเราประกอบไปด้วยน้ำไขมันและโปรตีนซึ่งส่วนประกอบเหล่านี้มีค่าดัชนีหักเหแสงไม่เท่ากันน้ำในเซลล์มีดัชนีหักเหแสงต่ำแต่ไขมันและโปรตีนมีค่าสูงกว่าเมื่อแสงเดินทางผ่านเนื้อเยื่อมันจึงเกิดการหักเหไปมาอย่างสเปะสปะหรือที่เราเรียกกันว่าการกระเจิงของแสงยิ่งแสงกระเจิงมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ข้างในมากเท่านั้นเหมือนเวลาเราขับรถฝ่าดงหมอกหนาทึบนั่นเองดร.จื่อหาวโอได้ทดลองใช้เครื่องมือที่ไม่น่าจะมาอยู่ในห้องแลบชีววิทยาได้นั่นคือเอลิปโซมิเตอร์โดยปกติแล้วเจ้าเครื่องนี้ถูกใช้ในโรงงานผลิตชิปคอมพิวเตอร์เพื่อวัดความบางของสารกึ่งตัวนำแต่ดร.โอซึ่งมีพื้นฐานด้านฟิสิกส์วัสดุศาสตร์ได้นำมันมาใช้วัดคุณสมบัติทางแสงของสีผสมอาหารซึ่งเป็นการบูรณาการข้ามศาสตร์ที่แสดงให้เห็นว่านวัตกรรมเปลี่ยนโลกมักเกิดจากการมองข้ามกรอบของสาขาวิชาทีมวิจัยได้นำสมการฟิสิกส์จากยุค 1970 ที่ชื่อว่าความสัมพันธ์ Kramers-Kronig relation มาใช้โดยใช้เอลิปโซมิเตอร์มาวัดค่าทางแสงที่สำคัญ2ส่วนของโมเลกุลสีคือการดูดกลืนแสงโดยพบว่าสีทาทราซีนมีการดูดกลืนแสงในช่วงสีฟ้าและรังสี UV สูงมากและมีการวัดดัชนีหักเหแสงซึ่งเป็นค่าที่บอกความเร็วของแสงเมื่อเดินทางผ่านสารนั้นทีมวิจัยพบว่าโมเลกุลของทาทราซีนมีความสามารถในการดูดกลืนแสงสีฟ้าและสีม่วงได้ดีเยี่ยมซึ่งตามทฤษฎีแล้วสิ่งนี้จะส่งผลให้ดัชนีหักเหแสงในย่านสีแดงเปลี่ยนไปพูดง่ายๆคือทาทราซีนเข้าไปปรับค่าดัชนีหักเหของน้ำในเซลล์ให้สูงขึ้นจนไปเท่ากับค่าของไขมันและโปรตีน
และเมื่อค่าดัชนีหักเหแสงเท่ากันแสงจึงเดินทางผ่านไปได้โดยไม่กระเจิงผิวหนังจึงใสขึ้นมาทันทีเรามาเชื่อมโยงเรื่องนี้กับตัวเรากันบ้างครับลองนึกถึงความเจ็บปวดที่เราคุ้นเคยเวลาพยาบาลพยายามหาเส้นเลือดเพื่อเจาะเลือดแต่หาไม่เจอหรือความกังวลใจเมื่อต้องถูกตัดชิ้นเนื้อเพื่อไปตรวจหามะเร็งเทคโนโลยีผิวหนังล่องหนนี้อาจเป็นคำตอบที่มนุษยชาติรอคอยครับดร.กัวซงฮงหนึ่งในทีมวิจัยระบุว่าเทคโนโลยีนี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์มองเห็นเส้นเลือดได้ชัดเจนทันทีโดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่เส้นเลือดเปราะบางและหายากนอกจากนี้ยังอาจช่วยในการตรวจคัดกรองมะเร็งผิวหนังชนิดเมลานโนมาได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นโดยการส่องดูความผิดปกติใต้ผิวหนังได้โดยตรงโดยไม่ต้องเฉือนเนื้อเยื่อออกมาซึ่งจะลดความเจ็บปวดและแผลเป็นให้กับผู้ป่วยได้อย่างมหาศาลรวมไปถึงการลบรอยสักด้วยเลเซอร์ที่ปกติแพทย์ต้องยิงเลเซอร์ผ่านผิวหนังที่ทึบแสงทำให้แสงกระจัดกระจายและขาดความแม่นยำหากผิวหนังใสขึ้นแพทย์ก็จะสามารถเล็งเป้าหมายไปที่เม็ดสีของรอยสักได้แม่นยำขึ้นการรักษาก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นและเจ็บน้อยลงความน่าสนใจยังไม่หยุดอยู่แค่สิ่งที่ตาเปล่าเห็นครับเทคนิคนี้ช่วยยกระดับการมองเห็นในระดับไมครอนหรือระดับเซลล์ได้เลยทีเดียวในการทดลองทีมวิจัยสามารถส่องกล้องลงไปเห็นการทำงานของซาโคเมียซึ่งเป็นหน่วยย่อยที่สุดของกล้ามเนื้อขณะกำลังหดตัวหรือเห็นเครือข่ายเส้นประสาทในระบบทางเดินอาหารขณะที่ลำไส้กำลังบีบตัวย่อยอาหารสิ่งเหล่านี้คือข้อมูลเชิงลึกแบบเรียลไทม์ที่เครื่องเอ็กซเรย์หรือ MRI ในปัจจุบันยังไม่สามารถให้ภาพที่ละเอียดและเคลื่อนไหวได้ชัดเจนขนาดนี้และที่สำคัญคือทำได้ในราคาที่ถูกกว่ากันหลายเท่าตัวอย่างไรก็ตามแม้ผลลัพธ์จะน่าตื่นเต้นแต่เราต้องยอมรับความซับซ้อนของความเป็นจริงครับข้อจำกัดสำคัญที่สุดในตอนนี้คือความหนาของผิวหนังมนุษย์นั่นเองผิวหนังของมนุษย์เราหนากว่าผิวหนังของหนูทดลองหลายเท่าการทดลองในหนูใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการทำให้ผิวใสแต่ถ้าใช้วิธีเดียวกันบนผิวคนอาจต้องใช้เวลานานนับร้อยนาทีหรือสารอาจซึมลงไปได้ไม่ลึกพอที่จะทำให้เกิดความใสทั้งชั้นผิวหนังอีกประเด็นที่ต้องพิจารณาคือเรื่องความปลอดภัยแม้ทราทาซีนจะเป็นสีที่กินได้แต่การทาหรือฉีดเข้าสู่ผิวหนังในปริมาณที่เข้มข้นเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ทางแสงยังเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาผลกระทบระยะยาวอย่างละเอียดข่าวดีก็คือขณะนี้เริ่มมีการวางแผนการวิจัยทางคลินิกในมนุษย์แล้วเช่นโครงการที่ระบุในฐานข้อมูล clinicaltrials.gov โดยมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์ที่เตรียมทดสอบแผ่นแปะทราทาซีนบนผิวหนังมนุษย์เพื่อดูประสิทธิภาพและความปลอดภัยและนอกจากนี้นักวิจัยยังกำลังพัฒนาเทคนิคการนำส่งสารแบบใหม่เช่นการใช้เข็มขนาดจิ๋วหรือไมโครนิดเดิลเพื่อช่วยส่งสีลงไปใต้ชั้นผิวหนังได้ลึกและเร็วขึ้นโดยไม่ต้องใช้การทาที่รอนานเรากำลังยืนอยู่หน้าประตูบานใหม่ที่เชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและอนาคตเข้าด้วยกันจากทฤษฎีแสงในตำราเก่าปี 1970 ถูกปัดฝุ่นด้วยเครื่องมือทำชิปคอมพิวเตอร์จนกลายมาเป็นความหวังใหม่ของผู้ป่วยนับล้านคนในอนาคตอันใกล้เราอาจเดินไปหาหมอทาครีมพิเศษและมองเห็นปัญหาสุขภาพได้ทะลุปรุโปร่งเหมือนมองผ่านหน้าต่างกระจกใสซึ่งจริงๆแล้วนี่คือก้าวสำคัญที่จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างเรากับร่างกายของเราเองไปตลอดกาลครับ